ริงวันค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปาริตาศรีสุขค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธนการพนาพุทธค่ะวันนี้เราจะมารีวิวแอปที่ชื่อว่า Hearing Test ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยออโทไปกินข้าวกันออโทปะทำไมออโทถึงเรียกไม่มานะมีอะไรอ่ะเจนเนี่ยเมื่อกี้เรียกตั้งหลายรอบทำไมไม่ได้ยินอ๋อโทษทีไม่ได้ยินจริงเสียงเหรอเสียงเพลงหรือเปล่าเนี่ยโหทำไมเปิดดังจังก็ฟังปกตินะปกติฟังเท่านี้เหรอระวังใจหูหนวกเนี่ยตอนแก่เนี่ยช่างมันเถอะแล้วมีอะไรอ๋อเนี่ยจะ5 โมงเย็นแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยไปกินข้าวปะก็ได้เร็วจ้าเร็วๆเลยหูพรุ่งนี้ยี่สิบบอยลด50%เฮ้ยออโทพรุ่งนี้ไปสยามกันออโทพรุ่งนี้ไปสยามกันออโทเรียกเราเหรอเรียกไงตั้งหลายรอบไม่ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ยินมีอะไรอ๋อพรุ่งนี้เราว่าจะชวนนายไปสยามแบบยี่สิบบอยลด50%แต่แล้วว่านายไปตรวจหูดีกว่าไหมทำไมไม่ต้องเนี่ยก็ได้ยินกันเนี่ยแต่เราเรียกนายหลายรอบแล้วนะแล้วก็เป็นแบบนี้มาหลายวันด้วยไม่ต้องไปหรอกโรงพยาบาลคนก็เยอะรถก็ติดไปอยู่ไหนมาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีแอป Hearing Test แล้วนะเราสามารถเช็คความผิดปกติของหูได้เบื้องต้นด้วยเช็คง่ายๆแค่6 นาทีเองแล้วก็มีเช็คอายุหูด้วยนะโอ้นี้เสียตังค์ใช่ไหมเนี่ยแอปดีขนาดนี้เชียวเฮ้ยไม่แพงแอปฟรีเดี๋ยวโหลดให้ดูใช้ง่ายแล้วก็มาดูตามคลิปเลยมาเราจะเปิดคลิปสอนการใช้ให้ดูปิดทำไมเนี่ยโทษค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Hearing Test and Ear Aid Test กันนะคะโดยแอปพลิเคชันนี้อยู่บนระบบ iOS เป็นแอปฟรีไม่เสียตังค่ะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store เลยค่ะแอปพลิเคชันนี้จะสามารถทดสอบการได้ยินเบื้องต้นของหูเราทั้งด้านซ้ายและด้านขวาค่ะโดยในแอปพลิเคชันนี้จะมีการทดสอบถึง2เทสด้วยกันคือทดสอบอายุของหูและทดสอบการได้ยินค่ะโดยการจะใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะก็ก่อนอื่นก็เข้าไปดาวน์โหลดที่ App Store ก่อนเลยนะคะโดยเซิร์ชชื่อคำว่า Hearing Test and Ear Aid Test นะคะแล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะแล้วเปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาค่ะพอเปิดขึ้นมาแล้วตัวหน้าแอปพลิเคชันนี้ก็จะมีเทส2แบบที่ให้เห็นกันนะคะคือ Hearing Test กับ Ear Aid Test เราจะขอแนะนำให้ดูวิธีการทำ Ear Aid Test ก่อนเลยนะคะใน Ear Aid Test นี้ก็จะมีข้อปฏิบัติที่ต้องทำอยู่4ข้อนะคะข้อแรกก็คือต้องอยู่ในสถานที่ที่เงียบมากๆเลยนะคะไม่ให้มีเสียงรบกวนจากภายนอกข้อที่2คือเพื่อความแม่นยำของการได้ยินของเราก็ควรจะใส่หูฟังไว้ค่ะและข้อที่3ก็เซตเป็นออโต้นะคะตามที่เขาได้กำหนดไว้หลังจากนั้นก็สามารถเริ่มเทสได้เลยค่ะโดยตัวเทสนั้นจะขึ้นความถี่ขึ้นมาที่แสดงผลทางหน้าจอนี้นะคะแล้วให้เรากดว่าได้ยินหรือ hear เมื่อเราได้ยินขึ้นความถี่นั้นแล้วกด I can't hear ถ้าไม่ได้ยินความถี่นั้นนะคะพอเสร็จแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาเป็นอายุหูของเรานั่นเองค่ะซึ่งถ้ามีค่าต่างกับอายุจริงของเรามากก็อาจจะหมายความว่าหูของเรามีความผิดปกติค่ะแล้วต่อไปจะไปดูการทดสอบของเทสต่อไปนะคะ Hearing Test นั่นเองค่ะโดย Hearing Test ก็จะมีข้อปฏิบัติคล้ายกับ Ear Aid Test นะคะคือ1ต้องอยู่ในสถานที่เงียบ2ใส่หูฟังเอาไว้และ3ตั้งค่าที่เขาเซตเอาไว้ค่ะตั้งออโต้ไว้ค่ะแล้วก็เริ่มสตาร์ทได้เลยโดย
Hearing Test นี้จะเป็นการทดสอบการได้ยินคลื่นความถี่หูซ้ายกับหูขวาของเรานะคะ โดยเสียงที่ได้ยินนั้นจะดังทีละข้างค่ะ เริ่มแรกก็จะดังที่หูขวาก่อน เมื่อได้ยินก็ให้กดว่าได้ยิน แต่ถ้ายังไม่ได้ยินก็ยังไม่ต้องกดอะไรนะคะทำไปอย่างนี้จนครบทั้งสองข้างค่ะ หรือว่าจบการทดลองค่ะ ค่ะ เราจะมาดูผลกันนะคะว่าหลังจากทดสอบไปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือผลหลังจากที่ได้ทดสอบส่วนของ Hearing Test นะคะ โดยจะอ่านกราฟได้ดังนี้ค่ะ เส้นสีฟ้านั้นเป็นเส้นที่แสดงถึงเส้นของเสียงของการได้ยินของหูข้างซ้ายของเราว่าได้ยินในช่วงความถี่เท่าไหร่ในระหว่างที่ความถี่ 125 เฮิรตซ์ถึง 8,000 เฮิรตซ์นะคะ แล้วส่วนเส้นสีแดงจะเป็นเส้นที่แสดงการได้ยินของหูข้างขวาของเรานั่นเองค่ะ โดยวิธีการอ่านผลนะคะ จะกดตรง how to read chart ด้านมุมบนด้านขวานั่นเองค่ะ ก็จะบอกนะคะว่าถ้าเกิดอยู่ในระดับเส้นสีเขียวขึ้นไปแปลว่าการได้ยินของเรานั้นปกติ แต่ถ้าเส้นอยู่ในขอบเขตของเส้นสีเหลืองก็คือสูญเสียการได้ยินเล็กน้อยรองลงมาก็คือสูญเสียในระดับปานกลางและถ้าต่ำมากๆเลยก็คือสูญเสียการได้ยินค่ะค่ะจากผลนี้ก็จะอ่านได้ว่าช่วงเส้นสีฟ้ากับเส้นสีแดงหรือก็คือการได้ยินของหูซ้ายและหูขวาของเราอยู่เหนือระดับเส้นสีเขียวขึ้นไปแปลว่าการได้ยินของเรานั้นปกตินั่นเองค่ะค่ะนอกจากนี้แล้วเพื่อนๆยังสามารถแชร์ผลของตัวเองไปยังโซเชียลมีเดียต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter LINE หรือว่าอีเมลค่ะซึ่งจะเป็นการส่งต่อแอปพลิเคชันดีๆให้เพื่อนๆได้รับรู้และได้ทดลองใช้กันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะเป็นไงแอปดูใช้ง่ายปะ ใช้ง่ายมาก งั้นเรามาทดลองดูเลย เรามาโหลดกันเถอะค่ะ แอปนี้ใช้ง่ายใครๆก็ใช้กัน เย้ ผลที่ได้มานะคะอายุหูของคุณอยู่ที่ 18 นะคะ ก็คือได้ยินอยู่ที่ช่วงความถี่ประมาณ 18,000 เฮิรตซ์ถือว่าอายุหูคุณดีกว่าอายุจริงของคุณมากเลยนะคะต่อไปจะเป็นการทดสอบส่วนของ hearing test นะคะจะทดสอบว่าหูซ้ายกับหูขวาเราได้ยินช่วงคลื่นความถี่ที่ประมาณเท่าไหร่ถือว่าโอเคหรือว่าไม่โอเคนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ใส่หูฟังได้เลยค่ะอันนี้จะใช้เวลาทดสอบประมาณ6 นาทีนะคะก็จะกดเข้าไปเลยค่ะก็ปรับให้มันอยู่ออโต้ก่อนแล้วก็คราวนี้ถ้าเกิดเราเริ่มได้ยินเสียงคลื่นความถี่ก็ค่อยกดว่าได้ยินนะคะ A few moments later. ผลการได้ยินเส้นสีฟ้าคือการได้ยินของหูซ้ายนะคะสีแดงคือการได้ยินของหูขวาการได้ยินนี่คือจะอยู่ในช่วงเนี่ยค่ะถ้าแปลตามของตามรูปนี้นะคะถ้าได้ยินตั้งแต่ช่วงนี้ขึ้นไปคือปกติประมาณนี้คือประมาณเหมือนเรียกว่าอะไรได้ยินอาจจะสูญเสียอันนี้ไปนิดนึงประมาณนี้นะคะแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะยังไม่ถือว่าหูดับหรือว่าไม่ได้สูญเสียการได้ยินไปเลยค่ะทดสอบของแบบคือทดสอบอายุหูกับทดสอบการได้ยินของเราอันแรกได้ทำทดสอบอายุหูประมาณ1 นาที
ก็ต้องไปนอนคือตอนทดสอบเนี่ยมันจะเหมือนกับมีขึ้นความถี่ให้เราฟังหลายๆขึ้นความถี่งั้นเริ่มเลยนะ A few moments later. เป็นการทดสอบการได้ยินของหูข้างซ้ายกับข้างขวาค่ะจะทดสอบว่าหูข้างซ้ายกับข้างขวาเราได้ยินความถี่อยู่ในช่วงเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมันจะมีเสียงขึ้นมาแล้วเราก็เริ่มกดเมื่อเราได้ยินเสียงวีขึ้นมาในหูดีมากเลยอ่ะคือปกตินี่ส่วนตัวก็สงสัยเหมือนกันนะว่าตัวเองนี่จะเป็นคนที่แบบไม่ได้ยินอะไรชัดหรือเปล่าเพราะบางทีถ้าเกิดพูดคนอื่นอย่างเงี้ยก็แบบเราไม่จะถามซ้ำพูดอะไรนะแล้วก็วันนี้พอเรามาใช้แอปนี้ก็ลองมาเช็คดูปรากฏว่าหูเราก็ไม่ได้บอดนะอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะตอนที่คุยกับคนอื่นไม่ได้ยินเพราะอาจจะได้ยินไม่ชัดหรือว่าไม่มีสติกับตรงนั้นก็ได้เช็คแล้วรู้สึกว่าดีแล้วก็ใช้ง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช้ง่ายมากๆก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองใช้ลองเช็คดูนะครับผมค่ะจากการทดลองใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะมีผู้เข้าทดลองใช้ทั้งหมดจำนวน20คนโดยอายุของผู้เข้าทดลองใช้ส่วนใหญ่นั้นอยู่ที่20ปีค่ะรองลงมาคืออายุ18 19 และ22ปีค่ะซึ่งจะเห็นว่าเป็นช่วงอายุในช่วงวัยรุ่นใช่ไหมคะค่ะแล้วเพศของผู้ทดลองใช้นั้นส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิงค่ะรองลงมาเป็นเพศชายและอาชีพของผู้ทดลองใช้นั้นส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนนักศึกษานั่นเองค่ะรองลงมาก็มีเช่นอาชีพครูอาจารย์ทหารตำรวจแพทย์พยาบาลหรือทำธุรกิจส่วนตัวนั่นเองค่ะและจากการสอบถามสภาวะแวดล้อมทางเสียงในที่ทำงานส่วนใหญ่ตอบมาว่าได้ยินเสียงรบกวนน้อยหรืออยู่ในที่ที่เงียบสงบค่ะแต่มีความเห็นบางส่วนนั้นบอกว่าได้ตนเองนั้นอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีเสียงดังอยู่บ่อยครั้งและต้องไปยังที่สถานที่ที่มีเสียงดังบ่อยครั้งและบางคนได้ให้ความเห็นว่าตัวเองทำงานในที่ที่มีเสียงรบกวนบ้างและก็ต้องใส่หูฟังบ้างเป็นบางครั้งค่ะและจากการทดสอบใช้แอปพลิเคชันนะคะอายุหูของผู้ทดลองใช้ส่วนใหญ่นั้นอยู่ที่22ปีค่ะรองลงมาคืออายุ18และ20ปีนั่นเองค่ะและในส่วนของ hearing test นั้นได้แบ่งเป็นส่วนของการทดสอบหูซ้ายและหูขวานั่นเองค่ะในส่วนของหูซ้ายนั้นผู้ทดลองส่วนใหญ่นั้นมีการได้ยินปกติค่ะรองลงมาคือมีการสูญเสียการได้ยินเล็กน้อยค่ะและในการทดสอบการได้ยินของหูขวานั้นผู้ทดลองส่วนใหญ่ก็ได้ยินปกติเช่นเดิมค่ะและมีการสูญเสียการได้ยินเล็กน้อยรองลงมาค่ะและหลังจากการทำแบบทดสอบนี้แล้วเราก็ให้ผู้ทดลองได้ตอบแบบสอบถามความพึงพอใจต่อแอปพลิเคชันนี้นะคะโดยแบ่งเป็นส่วนของ ear aid test และส่วนของ hearing test ส่วนของ ear aid test นั้นผู้ทดสอบส่วนใหญ่มีความพึงพอใจมากที่สุดค่ะรองลงมาคือมีความพึงพอใจมากและรองลงมาเป็นอันดับ3คือพอใจปานกลางค่ะส่วนในส่วนของ hearing test หรือทดสอบการได้ยินนั้นผู้ทดสอบส่วนใหญ่มีความพึงพอใจมากที่สุดรองลงมาคือพอใจมากและรองลงมาเป็นอันดับ3คือพอใจปานกลางค่ะซึ่งจากการทดลองแอปพลิเคชันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ear aid test หรือว่า hearing test ปรากฏว่าผู้ทดสอบส่วนใหญ่มีความพึงพอใจเป็นอย่างมากค่ะส่วนข้อสนับสนุนหรือข้อปรับปรุงของแอปพลิเคชันนี้มีผู้ทดลองได้บอกไว้ว่าการทำ hearing test นั้นควรทำในที่เงียบสนิทหูฟังที่ใช้ก็ควรจะกันเสียงจากภายนอกได้เกือบ 100% เพราะบางครั้งยังได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอกอยู่ทำให้ไม่แน่ใจว่าเสียงที่ได้ยินนั้นดังมาจากภายในแอปหรือว่าเป็นเสียงจากภายนอกนั่นเองค่ะและยังมีความเห็นอีกว่าการทดสอบแอปพลิเคชันนี้ไม่ควรทดลองกับผู้ทดลองอื่นๆที่อยู่ใกล้กันค่ะเพราะว่าจะได้ยินเสียงรบกวนจากคลื่นความถี่ของเครื่องข้างๆนั่นเองค่ะก็ขอจบนำเสนอผลของการทดสอบแอปพลิเคชันแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ